ก่อนอื่นเข้ายังไงครับพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องครับคำแรกแหกหมานใส่ลูกโดดลงไปจะคำจะหน่วยกันมาแซ่บๆตรงกันครับอือหือปนปลาทูหรือน้ำพริกปลาทูพี่น้อง